ครัวแล้วไปเล่นน้ำได้แล้วก็เจอเพื่อนครับแล้วก็เล่นน้ำกับเพื่อนครับขอบคุณครับกิจกรรมที่ทำในครอบครัวมีดังนี้ครับผมไปเล่นที่ทะเลครับกับแม่ครับผมสนุกมากเลยครับขอบคุณครับกิจกรรมที่ทำในครอบครัวมีดังนี้พ่อพาหนูไปเที่ยวบ้านยายหนูซื้อหนูกับยายหนูก็ดีใจมากเลยค่ะหนูคิดถึงยายมากค่ะขอบคุณค่ะมีกิจกรรมพ่อแม่และพี่ไปทะเล